วันนี้ Big Bang จะพาทุกคนไปดูเลโก้ที่มี500ชุดในโลกเท่านั้นสุดลิมิเต็ดจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะปิงค่ะโก้ครับวันนี้ Big Bang จะมานำเสนอเซตที่เรียกได้ว่าเป็นเลโก้ที่หายากเลยค่ะเป็น rare item ชื่อว่า Lego Hilton Paris Opera ครับชุดนี้จริงๆมันไม่ใช่เป็น official set จาก Lego นะแล้วตอนนั้น Hilton ก็คือไป commission Lego Certified Professional ครับคนหนึ่งชื่อ Dirk Benel ครับซึ่งจริงๆก็คือเขามีสตูดิโอของตัวเองชื่อ Amazing นะครับแล้วลองไปเปิดดูในนั้นก็จะมีงานของเขาคือลองพูดเกี่ยวกับตัวเขาสักนิดนึงแล้วกันเนาะจริงๆตัวเขาเป็นนักแสดงเป็นคอมเมเดี้เรียกว่ามีความสามารถหลายอย่างจริงๆเขามีผลงานอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นสเกลเจอร์ใหญ่ๆหรือว่ายังไงเดี๋ยวไปลองดูในเว็บไซต์เขาดูหรือว่าในงาน MOC นะคะจริงๆแล้วในปี 2015 โรงแรม Hilton Paris Opera เนี่ยเขาได้มีการทำรีโนเวชั่นครั้งใหญ่มากแล้วเขาก็ได้จัดเป็น exhibition ขึ้นมาในช่วงซัมเมอร์เพื่อให้แบบผู้เข้าชมเข้าไปได้ดูเป็นแคมเปญที่เรียกว่าใหญ่มากแล้วก็คือมีงานของกลุ่ม Amazing แล้วก็ของเดิร์กเดเรียลเนี่ยจัดแสดงอยู่ค่ะซึ่งเซตเนี้ยเป็นเซตที่เขาไปคอมมิชชั่นให้ทางเดิร์กเดเรียลเนี่ยทำออกมาโดยที่มีจำนวนจำกัดมากๆมีอยู่500ชุดเซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตย่อส่วนของงานใน exhibition ที่จัดแสดงโชว์จริงนะคะก็เอาออกมาขายชุดละ329 ยูโรซึ่งพี่โก้เนี่ยก็ได้มาไม่ทราบได้มากี่ชุดคะก็อยู่กับผมตรงนี้1ชุดแล้วก็มีข้างๆโต๊ะนี้อีก1ชุดเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเท่าที่ไม่ยอมบอกว่าได้มากี่ชุดค่ะแล้วสำหรับเรื่องกล่องนะคะมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ครับเห็นแล้วว่ากล่องไม่สมราคาเลยนะครับถ้าเทียบกับว่าก็ต้องเข้าใจอันนี้มันจริงๆไม่ Lego Official นะครับก็อันนี้เป็น Lego Certified Professional เขามาออกซึ่งจริงๆเขาก็มีคนดีไซน์นะครับคือในนี้จริงๆแล้วในทีมเขาจะมีคนออกแบบกล่องออกแบบ instruction แล้วก็ตัวออกแบบการออกแบบตัวดีไซน์ของเซตเองนะครับคราวนี้เรามาดูข้างหน้าก็เป็นรูปพรินท์ของเซตนะครับส่วนข้างๆก็บอกว่าเป็นใครทำอย่างนี้นะครับออกดีไซน์โดยใครข้างหลังก็มีรูปของโรงแรมนิดหน่อยแล้วก็มีบอกว่ามีประวัติความอะไรเป็นมาคร่าวๆซึ่งก็อันนี้ก็เป็นปกตินะครับสำหรับเซตที่เขาก็จะออกแบบได้ตามใจที่เขาอยากจะออกอะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วผมว่ากาวอะไรพวกนี้ตรงขอบอะไรนี้ก็ทำได้ไม่ค่อยดีพูดง่ายๆเหมือนผมเปิดมา2เซตแล้ว จริงๆตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับก็เหมือนเปิดมา2เซตก็เลยเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะต่อ2อันเลยดีหรือเปล่าค่ะและสำหรับในส่วนของ Lego Instruction นะคะหรือเรียกได้ว่าเป็น Manual นะคะสำหรับการต่อเนี่ยก็มาเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นรูปเล่มเล็กๆซึ่งก็ไม่เหมือนของปกติที่ Lego เขาทำนะปกติก็เป็นแม็กมาแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าทำเองปริ้นเองง่ายๆครับตามใจฉันนิดนึงนะคะค่ะสำหรับในส่วนของ Building Instruction ของ Hilton Paris Opera นะคะมันก็จะมาในรูปเล่มสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็เขาปริ้นเองอะเนาะข้างในมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องใช้ชิ้นไหนบ้างในการต่อแต่ว่าด้วยความที่เขาใช้โปรแกรมไม่ค่อยดีในการออกแบบ instruction เนี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันนะไม่ได้บอกว่าชิ้นพวกเนี้ยจะนำไปต่อตรงไหนก็ต้องใช้ความสามารถในการแกะนิดนึงเนาะสำหรับการต่อและรูปก็เล็กด้วยครับเมื่อกี้เราพูดไปข้างต้นแล้วเนาะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งชุดนี้มีทั้งหมด 2,503 ชิ้นนะครับอันนี้เขาพยายามออกแบบให้ได้ตัวรูปแบบของตึกให้ได้มากที่สุดคราวนี้เนื่องจากว่าตึกมันค่อนข้างมีรายละเอียดมากซึ่งก็เรียกว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีในการพยายามจะจับจุดเด่นๆของตัวโรงแรมเองนะครับคือเนื่องจากว่าอันนี้เขาไม่ได้ทำตัวภายในด้วยยังไม่ทำภายในอย่าง 2,500 ชิ้นถ้ามีภายในทำหนาขึ้นมาอีกเนี่ยผมคิดว่าต้องไปถึง 5-6,000 ชิ้นได้เลยครับเพราะว่าเนื่องจากรายละเอียดข้างหน้านี่มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับค่ะและสำหรับในส่วนของเรื่องการต่อนะคะอันนี้บิ๊กเป็นคนต่อเองกับมือเพราะฉะนั้นบิ๊กจะรู้รายละเอียดดีมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกันนี้ซึ่งเรียกได้ว่าต่อไปบนไปจริงๆเนาะพี่โก้จำได้ไหมคือแบบเราก็ช่วยต่อแบบบ้าน
บ้างคือแบบแปะ บ้าง อันนี้แปะอันนี้ มากบ้างน้อยบ้าง ไม่ได้ช่วยนั่งเป็นกำลังใจ มากบ้าง แล้วก็รับ น้อยบ้าง แล้วก็รับให้เราบ่นอย่างเดียว คือตัวเนี้ยค่ะบิ๊กไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ Lego Instruction หรือโปรแกรมที่เขาใช้ ซึ่งมันน่าจะมีความผิดพลาดบางอย่าง มันทำให้เกิดมี illegal build ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัว illegal build เนี่ย มันหมายความว่าเวลาปกติ Lego set เนี่ยเขาทำออกมา 2 ชิ้นของ Lego มันควรประกบกันสนิทและมันควร sturdy อ่ะ sturdy คือมีความคงทนแข็งแรง แต่ว่าตัวโปรแกรมที่มันใช้ออกแบบอันเนี้ยบิ๊กไม่แน่ใจมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันทำบางชิ้นมันแค่วางประกบกันอยู่ลอยๆ ซึ่งบางทีเขย่าเนี่ยมันอาจจะมีหน้าต่างหรือประตูหลุดกระเด้งออกมา1 อันนะคะปิงก็เลยคิดว่ามันเป็นการบิวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องรายละเอียดแล้วเนี่ยปิงคิดว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีด้วยความที่เขาพยายามจะเก็บรายละเอียดด้านหน้าของเขาเรียกว่าเป็นปราสาทของโรงแรมทั้งหมดนะคะด้านหน้าตึกเนี่ยแล้วเท่าที่รู้กันอยู่แล้วเนี่ยพวกตัวตึกที่ปารีสเนี่ยรายละเอียดด้านหน้าความสวยงามเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพวกตัวชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากแบบว่าพวกตัวจุดจิ๋วสามเหลี่ยมเล็กๆอะไรนะคะคือเยอะมากก็จะใช้ความพยายามอดทนในการต่อนิดนึงเพราะว่าประตูหน้าต่างของตึกจริงมันก็จะหน้าตาเหมือนกันแล้วเวลาต่อมันก็อาจจะน่าเบื่อได้นะคะแต่ว่าในเรื่องความสวยงามเนี่ยปิงคิดว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความสวยงามแล้วก็เหมาะกับการเอาไปตั้งอยู่ในเมืองแบบเป็นเลโก้ถ้าใครสร้างเมืองทำเลโก้ทาวน์อยู่เนี่ยนะคะมันก็จะเหมาะกับเป็นแบบอยู่ข้างหลังสุดของเมืองสมมติว่าเป็นมองเข้าไปเป็นถนนยาวๆข้างๆเป็นตึกเนี่ยและอันนี้เป็นแบบอยู่ข้างหลังสุดมองไปมันจะดูแบบอลังการงานสร้างมากก็เลยคิดว่าอันเนี้ยถือว่าออกแบบมาเหมาะสำหรับการอยู่ในเลโก้ทาวน์แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบเหมือนโมดูล่าก็คงไม่ใช่เพราะความสูงมันก็เรียกว่าไม่แต่มันแอบเตี้ยไปนิดนึงแต่ว่าถ้าจริงๆก็ดูอย่างเงี้ยครับตึกจริงๆเหมือนตึกตรงเนี้ยมันก็จะอารมณ์เหมือนถ้าคนที่ไปฝรั่งเศสก็จะเห็นว่าไปดูตึกที่ฝรั่งเศสมันจะมีการจำกัดความสูงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆบางคนก็สร้างสเกลก็อยากให้สเกลเป็นประมาณนี้แล้วก็อันเนี้ยค่ะด้วยความที่เขาออกแบบมาเขาอยากเก็บรายละเอียดแค่ด้านหน้าตึกซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี้ยมันก็จะไม่ได้มีรายละเอียดข้างในมันก็จะเป็นแบบแบนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่ามันเป็นไงก็คือตั้งริมสุดอะตั้งอยู่ในมุมไม่ต้องให้เห็นข้างในเป็นหน้าตาสวยๆก็คือเน้นโชว์ข้างหน้าข้างๆไม่ได้เน้นโชว์ข้างหลังไม่ได้โชว์ข้างหน้าก็แต่ผมคิดนะครับจริงๆแล้วต่อ2 อันเอามาประกบกันสวยหน้าสวยหลังจริงๆสวยแล้วก็อาจจะต้องใช้จินตนาการนิดนึงแล้วก็ใช้ไม่ได้ใช้จินตนาการกล้าแกะหรือเปล่าอีกกล่องนึงนะต้องใช้งบประมาณกล้าแกะหรือเปล่างบประมาณนะเอาจริงๆก็คือต้องใช้งบประมาณนะครับแต่แกะแต่ละกล่องทีนี่คิดแล้วคิดอีกนะแล้วก็อยากพูดอีกเรื่องนึงคือเซตเนี้ยจริงๆแล้วปิ๊งมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนที่เป็นตัวหายากคือมันดูเป็นชิ้นส่วนนี้ค่อนข้างเจเนริกนิดนึงสำหรับเลโก้นะปิ๊งก็เลยคิดว่าถ้าคนแบบอยากรวบรวมชิ้นส่วนมาทำเองตามอินสตรัคชั่นอะไรเงี้ยก็น่าจะพอเป็นไปได้แต่มันก็จะมีชิ้นหนึ่งนะคะด้านหน้าซึ่งมันก็จะเป็นสกรีนคำว่า Hilton Paris Opera อยู่นะคะอันนี้ก็คือหาที่ไหนไม่ได้แต่มันก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่ชิ้นเดียวหลักๆที่เป็นชิ้นพิเศษ exclusive สำหรับชิ้นนี้ค่ะแล้วเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าสรุปเซตเนี้ยเหมาะกับใครค่ะพี่โก้คิดว่าไงว่าเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบเมืองนะคนที่ต่อเป็นเมืองโมดูล่าสร้างเป็นถนนสร้างเมืองมีรถไฟพวกนี้ก็คือเหมาะอันนี้มีรายละเอียดที่ดีสร้างภาษาซึ่งวันนี้จริงๆก็เป็นเหมือนว่าสร้างตึกของจริงที่มีอยู่บนโลกนี้จริงๆนะครับแต่เทียบกับเลโก้ชุดอื่นมันก็จะเป็นสร้างจากจินตนาการซึ่งมันก็จะไม่ได้เก็บรายละเอียดเขาก็จะไปเน้นความสมจริงที่มันจะเหมาะกับตัวมินิฟิกความจริงอันเนี้ยถ้าไปตั้งข้างๆเซตเลโก้บางอันที่เขาออกมาอย่างเช่นบิ๊กเบนอย่างเงี้ยก็เหมาะสมเนาะเราก็ต้องเอาไปดูว่ามันเหมาะยังไงนี้แต่บิ๊กเบนอันเนี้ยมันจะบดบังความยิ่งใหญ่ของตัวฮิลตันโอเปร่ามากเลยเพราะว่าอันนี้มันใหญ่มากแต่ผมว่าสีบริกคืออะไรมันก็ได้ธีมที่ค่อนข้างใกล้กันมันวางด้วยกันสีบริกอะไรเงี้ยสวยงามอยู่ในธีมเดียวกันนอกจากวางในโมดูล่าได้เอาไปวางกับพวกอาร์คิเทค
เพราะว่า Architect มันก็สร้างไม่ได้สเกลมากนะคือแบบสมมุติถ้าไปดูเซตเก่าๆเซต คิด ที่ ว่าไม่ได้นะArchitect มันเล็กไปเลยอ่ะอันนี้ไปวางเท่ากับแบบ Architect 3 อันน่ะ เอาผมว่าอีกคนที่เหมาะคือคนที่ชอบธีมฝรั่งเศสอะไรจะชอบแบบปารีสชอบไอเฟลทาวเวอร์ซึ่งมาวางมันก็ไม่สเกลอะนะครับ Parisian แต่ว่าแบบพวกฝรั่งเศสหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าเอางี้สรุปแล้วผมว่าคนที่ชอบสร้างเมืองมีคนเป็นคนที่คนชอบฝรั่งเศส แล้วก็อีกคนนึงอย่างเช่นพวกชอบเก็บอะไรหายากๆแบบแบรสเลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซตพวกเนี้ยมีอีกหลากหลายนะครับลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู ตัวเนี้ยปัจจุบันเนี้ย Market Price เท่าที่ดูนะคะปัจจุบันก็ต้องมีประมาณคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ 40,000 บาท ซึ่ง แต่ว่าผมเช็คล่าสุดมันก็มีบางคนลดราคานะครับ ตอนนี้อาจจะเหลือสัก30,000เอาจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่ถ้าชอบจริงๆผมคิดว่าก็อาจจะเป็นของต้องมี แต่ว่า ไม่มีก็ได้นะ ไม่มีก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆคื ถ้า อ เอาจริงพี่โก้เป็นพูดตรงๆคือถ้าเซตเนี้ยถ้าพี่ไม่ได้ซื้อมาเป็นก็คงไม่ซื้อเอาพูดตรง อืมเป็นผมเองที่จ่ายใช่ไหมครับคนนี้ที่ต่อและผมก็ต่อด้วยนิดหน่อย หรอ นั่นแหละครับเซตเนี้ยมีเสน่ห์ในตัวมันเอง คือเอาไปตั้งก็สวยต้องยอมรับว่าต้องใช้งบประมาณ ถ้าเป็นคนที่บ้านเลโก้ก็อาจจะต้องมีนะครับ แต่ถ้าเป็นคนชอบเลโก้เฉยๆก็อาจจะผ่านไปก่อน แล้วเราค่อยกลับมาเก็บทีหลังก็ได้ครับ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอของ Brick Bang ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยพวกเราก็จะหาเซตใหม่ๆ แล้วก็เซตที่เรียกได้ว่าน่าจะหายากแล้วก็คอนเทนต์แปลกๆของ LEGO เนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมต่อไปบ๊ายบาย